สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะวันนี้พามาเที่ยวทะเลนะคะอากาศจะไม่ค่อยจะสดใสแต่ว่าฝนไม่ตกก็ถือว่าโชคดีนะคะบรรยากาศก็เดิมๆเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมาแต่ว่าอยากให้คนที่เมืองไทยได้ดูด้วยนะคะส่วนคนที่อยู่ฝรั่งเศสก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นบรรยากาศเดิมๆนะคะมันจะเป็นวิวเหมือนเดิมๆอันนี้ที่ถ่ายให้ดูเพราะว่าจะได้ให้คนที่บ้านหรือครอบครัวได้เห็นด้วยนะคะก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างทะเลที่เมืองไทยกับทะเลของต่างประเทศนะคะอันนี้เป็นเมืองที่เงียบนะคะที่เงียบมากมีแดดโชคดีค่ะวันนี้ไม่ได้เอาแว่นตามาเวลามาเที่ยวที่ทะเลฝั่งของโนมองดีนะคะก็จะเห็นพวกบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็นพักอากาศนะคะที่อยู่แถวๆหน้าหาดอยากมีเหมือนเขานะคะสวยมันเป็นสไตล์ของประเทศนี้เขาเลยนะคะเป็นแบบอะไรอะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะไม่มีใครเรียนแบบนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าประเทศอื่นทางยุโรปจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าของประเทศนี้เขามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่สวยงามนะคะเก่งนะคะคนที่สร้างค่ะก็วิวก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับที่คลิปที่ผ่านมาที่แนนได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพราะว่าคืออยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามนะคะมันเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะเวลาเราได้มาเยี่ยมชมได้มาสัมผัสถ้าได้เห็นของจริงได้มาสัมผัสด้วยตัวเองจะรู้สึกดีมากกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่เขาอนุรักษ์ความเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะคือสถาปัตยกรรมของเขาได้ดีเยี่ยมคือคิดว่านะคะในความคิดของแนนคิดว่าทางยุโรปเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเขาเป็นประเทศที่สวยนะคะไม่ทราบว่าสวยที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าแต่ละภาคแต่ละเมืองแต่ละแต่ละภาคแต่ละเมืองที่ของฝรั่งเศสเขาจะมีความแตกต่างความสวยงามที่ไม่เหมือนกันนะคะคือมันจะเป็นมีความมีเสน่ห์มีมนต์ขลังให้น่าสัมผัสมากนะคะเวลามาเที่ยวที่ทะเลฝั่งของโนมองดีนะคะก็จะเห็นพวกบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็นพักอากาศนะคะที่อยู่แถวๆหน้าหาดอยากมีเหมือนเขานะคะสวยมันเป็นสไตล์ของประเทศนี้เขาเลยนะคะเป็นแบบอะไรอะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะไม่มีใครเรียนแบบนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าประเทศอื่นทางยุโรปจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าของประเทศนี้เขามี
ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่สวยงามนะคะ เก่งนะคะคนที่สร้าง เที่ยวแบบที่เดิมๆเพิ่มเติมคืออากาศดีวันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองจะเห็นถึงความมีเสน่ห์มนต์ขลังนะคะของประเทศนี้สวยงามมาก อันนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายวิวตรงทางลงไปหาดนี้นะคะ สวยมาก สวยงามตะการตาอลังการงานสร้างเห็นวิวข้างหลังไหมคะ สวยมาก อ่ะกากาดูเชียง เห็นไหมคะ ความมีเสน่ห์มนต์ขลังของประเทศฝรั่งเศสนะคะ สวยงามอ่ะซิกี้ซะ ร้านอาหารเขาสวย เห็นร้านอาหารไหมคะร้านอาหารเขาร้านนี้ร้านตรงนี้น่านั่งมาก เพราะว่าจะเห็นวิวตรงแดดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตรงทะเลก็เป็นด้านหน้าด้านนั้น แล้วก็จะเห็นวิวสวยมาก เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ พามากินร้านอาหารร้านนี้นะคะ เป็นหน้าหาดไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างดูร้านเขาสวยนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติได้ฟิลแบบว่าฮอลิเดย์พักผ่อนเข้าไปดูกันเลยค่ะ Tu vas où, Patrick? Là-bas, non, devant?เป็นร้านใหญ่ เป็นร้านใหญ่นะคะร้านเด็กเสือผิดหล่อของเขาทางนั้นมันเป็นคาสิโน เป็นบ่อนแบบว่าให้เล่นพวกใช้เงินเล่นTu vas où, Patrick? Ici, là? Au soleil, non? Non. Bah, Non. บรรยากาศข้างในอุ้ยบรรยากาศข้างในเขาสวยงามเห็นบรรยากาศของเขานะคะ สวยงามมากพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่ามันจะรบกวนคนที่เขามาทานข้าวมิซี่C'est où? Je cherchais les huiles, là, les machins pour la โอ gorge. เคเมนูก็ถ้าเป็นสั่งเมนูดูคุณชายเขาหนังหน้าไม่รับแขกนะคะ นางบอกห้ามถ่ายแต่แอบÇa c'est moi je suis dedans ou pas? Lève un peu. Hein? Faut lever un tout petit peu. Lever un peu. Ça? Faut passer, excusez-moi. Oui. Comme ça? Je ne gâche pas la photo.